วัสดีครับเพื่อนๆครับทริปนี้ผมจะพาไปชมเส้นทางขึ้นลงภูทับเบิกข้อมูลณวันที่5เดือนนี้นะวันที่5เดือน5ปี23หลังจากที่ผมไปลงที่เขาระเบิดมาวันรุ่งขึ้นผมก็ได้เดินทางมาเที่ยวภูทับเบิกเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นในเพจภูทับเบิกเขาบอกว่ามีฝนตกหมอกขึ้นผมก็เลยตัดสินใจเดินทางมาทันทีเลยครับไม่ได้มีการวางแผนไว้ทั้งที่หลังจากล้มที่เขาระเบิดผมก็กระดูกแตกกระดูกนิ้วชี้แตกแต่ยังไม่รู้สึกตัวนะว่าตัวเองกระดูกแตกผมได้เริ่มออกเดินทางจากเขาคันจงตรงใกล้ๆอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับหรือว่าใกล้ๆบ่อวินออกเดินทางมาตั้งแต่ช่วงประมาณตี 4:30กะว่าให้ถึงภูทับเบิกช่วงประมาณบ่ายๆช่วงนี้ก็ออกเดินทางออกจากสระบุรีมุ่งหน้าสู่ลพบุรีช่วงนี้กำลังจะขึ้นเขาขาดนะครับกำลังจะผ่านตรงเขาขาดใช้ความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับ100 ถึง 120เพราะว่าด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์ผมบรรทุกหนักวันนั้นสัมภาระท้ายรถปิ๊บ65 ลิตรปี๊บใหญ่สุดนะครับผมแล้วก็ถุงสีเหลืองอีกความจุ90 ลิตรผมก็ใส่ไปเยอะทั้งอุปกรณ์การกางเต็นท์ทั้งกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋ากล้องแล้วก็พวกเต็นท์พวกเสาทับต่างๆอยู่ในเบาะรถมอเตอร์ไซค์อีกเต็มครับน้ำหนักเยอะมากวันนั้นที่เอาไปความเร็วที่ทำได้ก็วิ่งอยู่ที่ช่วงประมาณ100 ถึง 130นะครับโดยประมาณนะแต่ส่วนมากก็120ยืนพื้นถ้าช่วงวิ่งแซงก็อาจจะขึ้นไป130 140บ้างไม่ได้รีบร้อนอะไรครับกะจะไปเรื่อยๆผมเดินทางคนเดียวนะครับเดินทางคนเดียวแล้วก็ครั้งแรกด้วยที่ว่าเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นจริงๆผมเคยใช้รถยนต์ขึ้นไป 2-3 ครั้งแล้วแหละแต่ครั้งนี้อยากใช้มอเตอร์ไซค์วิ่งบ้างจุดนี้ก็เป็นจุดแรกเลยนะครับที่เริ่มขึ้นเขาภูทับเบิกเดี๋ยวชมจุดนี้ขึ้นไปเลยครับก่อนที่จะมาจุดนี้ผมก็ได้วิ่งไปทางเขาค้อก่อนนะครับจริงๆตอนแรกกะว่าจะไปพักที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแต่ว่าตรงจุดนั้นพอไปถึงทางเข้าชาวบ้านก็แจ้งว่าอุทยานปิดจะเปิดปลายเดือนนี้ผมก็เลยต้องวิ่งมาทางภูทับเบิกก็กะจะไปกางเต็นท์นอนที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับไม่ได้สนใจภูทับเบิกเลยนะคือตั้งใจมุ่งมั่นว่าจะไปทุ่งแสลงหลวงอย่างเดียวอุณหภูมิพื้นราบร้อนมากนะครับวันนั้นผมไปถึงช่วงประมาณเกือบเที่ยง11 โมงกว่าเกือบเที่ยงพื้นล่างนี่ร้อนแต่พอขับรถขึ้นไปด้านบนอุณหภูมิก็ค่อยๆเย็นลงส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันตอนแรกที่วิ่งพื้นราบก็อยู่ที่ 27.8.9 ประมาณนี้นะครับแต่พอขึ้นเขามันก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อลิตรผมก็ถือว่าพอรับได้นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไร25 28 29 กิโลก็โอเคอยู่กับเครื่องยนต์350 ซีซีนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรถมอเตอร์ไซค์ผมบรรทุกหนักจากความรู้สึกแรกของการเดินทางการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินนะครับรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์จะทำงานหนักนิดนึงเพราะว่า
ท้ายผมมันหนักแต่ถ้าถามว่าทางขึ้นชันไหมตอนแรกก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ค่อยชันเท่าไหร่จริงๆผมว่าทางขึ้นพุทธเบิกมันไม่ได้ชันเท่าไหร่นะครับมันเป็นทางขึ้นยาวๆแต่ทางที่ว่าผมไปล้มมาก่อนที่จะมานี่นะตรงนั้นเป็นเขาระเบิดทางมันชันมากชันแต่ว่าสั้นครับเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าโคตรชันเลยมันไม่เหมือนพุทธเบิกเคยเห็นบางท่านถามในเพจพุทธเบิกว่าทางขึ้นพุทธเบิกรถอีโคคาร์1,200-1,300ขึ้นได้ไหมมาเถอะครับรถไอติมยังขึ้นได้ครับรถพ่วงยังขึ้นได้อยู่ที่จังหวะขึ้นได้หมดแล้วครับทางมันไม่ได้ชันเท่าไหร่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับก็ยังไม่ถึงช่วงที่ว่าเป็นช่วงขึ้นเนินที่ชันเยอะเท่าไหร่ก็เลยยังไปได้แบบสบายๆสังเกตรอบข้างทางสภาพภูมิอากาศก็กำลังจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับอากาศจะไม่ร้อนมากเหมือนอยู่พื้นราบแล้วขี่แบบสบายๆอากาศแต่จริงๆแดดค่อนข้างร้อนนะแต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่มันอยู่บนเขามันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับตรงจุดข้างหน้านี้ก็มันจะมีความชันกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับก็ถ้าขับรถยนต์ก็ใช้เกียร์ให้เหมาะสมการแซงก็ดูรถด้านหน้าด้วยครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าหาทำ แต่ด้วยความที่ผมมั่นใจว่ารถเรากำลังมันไหวนะกำลังมันไหวก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายครับแต่ก็ไม่ควรทำก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับสู่เส้นทางชันขึ้นสภาพเส้นทางก็ไม่ได้ราบเรียบอะไรมากมายก็อาจจะมีปะนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ขับได้สบายไม่ได้ขรุขระหรือเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรมากมายเพิงที่เห็นเล็กๆด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับช่วงขับขึ้นเนินจริงๆแล้วผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะจะกลัวก็ตอนขับลงเนินชันๆมากกว่าจะมีความรู้สึกวันๆแต่ว่าช่วงอย่างขับขึ้นพุทธเบิกแบบนี้ช่วงขับขึ้นก็ปกติธรรมดานะครับมันไม่ได้มีความรู้สึกกลัวอะไรช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าทางจะชันขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ชันมากมายสังเกตจากเสียงรถมันก็ผมไม่ได้เติมคันเร่งมากมายอะไรนะครับก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าข้างท้ายหนัก
ถ้าเกิดเจอทางชันมากๆเนี้ยกลัวล้อหน้ามันจะยกรถน้อยครับวันที่ผมไปเนื่องจากว่ามันเป็นวันทำงานส่วนผมลาวันที่ผมไปมันเป็นวันศุกร์ที่5นะวันศุกร์ที่5 พฤษภาคม 2566ผู้คนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่สังเกตตามเส้นทางที่ผมขับรถมาไม่ค่อยมีรถนำหน้าสักเท่าไหร่ครับรถสวนทางก็มีน้อยไม่เหมือนวันหยุดธรรมดารถจะเยอะตรงนี้ก็เป็นจุดสูงสุดก่อนที่อาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดของพุทธเบิกนะครับแต่มันเป็นจุดสูงสุดจุดชมวิวก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปทางหมู่บ้านพุทธเบิกซึ่งตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะมองลงไปชมเส้นทางที่เราขึ้นมาแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นร้านอาหารของชาวเขาชาวบ้านเอาของมาขายส่วนถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นไปทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นไปทางหออุณหภูมิพุทธเบิกครับไปทางวัดพุทธเบิกสำหรับขาขึ้นผมก็จะขอสิ้นสุดเพียงตรงนี้นะครับผมไม่ได้พาไปชมเส้นทางไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าส่วนต่อมาก็จะพาชมเส้นทางขับรถลงเขานะครับตอนนี้ก็ถึงทางลงตรงหน่วยทับเบิกแล้วครับ ว่าจะกลับเลยวันนี้เดี๋ยวจะพาชมทางลงจากภูทับเบิกครับด้วยว่ารถผมมันหนักก็เลยต้องแบบไปช้าๆนะก็ค่อยไปเพราะว่ามันถ้าเอียงมากอ่ะมันจะล้มบาลานซ์รถไม่ค่อยดีมันหนักหลังมันไม่เหมือนรถแบบไม่ได้บรรทุกสัมภาระเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยเต็มเลยอ่ะของบรรทุกเต็มเลยจะพาชมทางลงยาวๆอีกที่หนึ่งก็จะไปตรงเขาค้อผมว่าจะไปทางเขาค้อทางวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็จะออกพระตำหนักเขาค้อดูทางลงเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับไม่ได้ไปไวก็ค่อยไปรถหนักจริงๆเฮ้ยมุมโน้นก็กางเต็นท์สวยว่ะหรือจะกางเต็นท์อีนี่สักคืนดีกว่ามั้ง สวยขึ้นไปหากางเต็นท์ดีกว่ามั้งขึ้นตรงนี้ออกโน่นเห็นมีเต็นท์วิวใช้ได้เลยที่สบายหน่อย มันไม่ค่อยปวดหลังมันไม่ไหวครับกลับกันเนาะครับ
สองข้างทางที่ขับรถผ่านมาเนี่ยบ้านพักมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมันก็โอเคอยู่นะครับที่พักมันจะได้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนที่เข้ามาพักในช่วงเทศกาลหน้าหนาวว่างั้นเถอะแต่ว่าบางทีมันก็เนาะมันผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินนะครับความเป็นธรรมชาติมันหายไปซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับย้ำนะครับส่วนตัวผมไม่เคยเข้าไปพักในบ้านพักที่ภูทับเบิกเลยส่วนมากไปผมก็จะกางเต็นท์นอนในนี้ผมยังไม่เคยพักเลยนะส่วนมากผมจะเลยไปภูหินร่องกล้า3 รอบแล้วแหละไม่เคยพักที่ภูทับเบิกเลยก็แค่จะมาชมหมอกชมอะไรแค่นั้นครับมาเที่ยวตรงหอวัดอุณหภูมิเที่ยวได้แต่ว่าผมจะไม่พักรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมคนมันเยอะเกินพลุกพล่านเกินครับข้อสังเกตของการขี่ ADV บรรทุกหนักๆอยู่อย่างหนึ่งคือผมสังเกตเวลาเข้าโค้งนะครับมันจะบานออกเนื่องจากว่าแฮนด์มันกว้างจริงๆมันก็บังคับรถง่ายนะแฮนด์กว้างแต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะพอเวลาเราเลี้ยวโค้งปั๊บมันจะบานต้องคอยเบาเครื่องตลอดเลยครับด้านหน้าตรงซุ้มถ่ายรูปขวามือนี้ชื่อว่าโอเคโฟโต้นะครับถ้าใครไปก็คงต้องเจอกับพี่เขาแหละจริงๆซุ้มถ่ายรูปมีเยอะนะเราจะต้องเจอกับพี่ๆคนที่รับถ่ายรูปมาเยอะแต่ว่าด้วยความที่ขับรถก็เลยจำเพจไม่ได้สักทีไม่รู้ว่าเพจไหนเป็นเพจไหนบ้างวิว2 ข้างทางสวยครับยิ่งถ้าเกิดว่าเวลาหน้าหนาวนะหมอกคงลงเยอะเนี่ยถ้าเกิดด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดขึ้นไปกลางเต็นท์ข้างบนนะโอ้โหบรรยากาศคงสุดยอดเลยดูด้านหน้าเลยครับขวามือเนี่ยรถที่เพิ่งผ่านไปนี่เป็นรถพ่วงสำหรับท่านที่ถามว่ารถอีโคคาร์ขึ้นได้ไหมสบายครับไม่ต้องหวั่นถ้าใจถึงก็ไปถึงครับเส้นทางสวยมันไม่ได้ชันอะไรมากมายก็ขับสบายๆครับใช้กำลังเครื่องยนต์ให้เหมาะสมแล้วกันมันจะน่ากลัวก็ตอนช่วงขาลงนี่แหละครับถ้าเกิดว่าแตะเบรกหรือแตะแช่นานๆไปเบรกอาจจะเบรกไม่อยู่เพราะฉะนั้นการขับรถลงเขาต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่แตะแช่ต้องแตะปล่อยดูจังหวะรถถ้าเกียร์ออโต้แตะปล่อยแต่ถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาก็ใช้เกียร์ถังครับเกียร์1เกียร์2ค่อยๆลงมาไม่ต้องรีบว่าแต่ทางข้างหน้านี่สวยนะสวยครับสภาพเส้นทางสวยนะดูดิทางลงอย่างเงี้ยต้องค่อยๆลงไม่ต้องรีบนะครับเราไม่ต้องรีบแตะเบรกนิดๆแตะแล้วปล่อยนะไม่ใช่แตะแช่นะครับสวยครับเส้นทางสวยโอ้โหถ้ามีโดรนบินนะโอ้โหสุดยอดเลยผมเอาชิลต่ำสุดเลยเพราะว่าตอนขาขึ้นผมยกสูงสุดแต่พอเอาลงต่ำสุดปั๊บเสียงลมมันเข้าหมวกเปิดหมวกคุยแล้วก็เอากล้องโกโปรใส่ตรงคางไม่รู้เรื่องเลยครับคุยไม่รู้เรื่องเลยแต่มันได้วิวมันเห็นวิวชิลต่ำดูครับดูสวยเขาเรียกโค้งอะไรไม่รู้นะโค้งเอสเปล่าไม่รู้โค้งเอสมันอยู่ช่องไหนเพราะว่าเราไม่ได้มองจากบนฟ้ามันเลยไม่ค่อยเห็นนะดูไม่ออกว่าโค้งไหนเป็นโค้งไหนแต่รู้อยู่อย่างเดียวว่าสวยครับสวยโฟโต้ดูดิงามครับงาม
ขี่รถตามรถ2 คันข้างหน้าเนี้ยได้กลิ่นคาร์ดไหม้ลึ่มเลยครับกลิ่นไหม้แรงจริงๆไม่รู้ของคันไหนคันสีแดงหรือว่าคันของ Fortuner ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่ากลิ่นแบบโอ้โหสุดยอดเลยขับรถสงสัยเลียเบรกตลอดสังเกตได้จากไฟท้ายครับแตะเบรกตลอดผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเปล่านะถ้าเกียร์ธรรมดาก็สามารถเข้าเกียร์1แล้วก็ปล่อยได้เครื่องมันจะช่วยฉุดแต่ว่าถ้าเกียร์ออโต้ก็ต้องปล่อยแล้วก็แตะเบรกครับแตะปล่อยนะไม่ใช่แตะเบรกแตะปล่อยถ้าแช่ตลอดมันก็คัดไหมครับกลิ่นลึ่มเลยไม่รู้คันไหนสุดท้ายพอได้จังหวะผมก็ขอแซงก่อนแล้วกันทนกลิ่นไม่ไหวกลิ่นเบรกไหมกลิ่นไม่ใช่เบรกกลิ่นคัดไหมก็ถือว่าผมลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับถือว่าใกล้ถึงพื้นราบแล้วแหละ2ข้างทางที่เห็นเขาก็เอาปูนมาโปะกันดินสไลด์นะครับเป็นทางที่สร้างขึ้นใหม่ในวงเล็บมั้งเพราะว่าทางเก่ารู้สึกว่าถ้าขึ้นมามันจะวิ่งให้วิ่งไปทางตรงเลยนะแต่ว่าอันนี้เขาตัดถนนมาใหม่ผมก็เพิ่งเคยผ่านครั้งนี้ครั้งแรกแต่ก่อนมามันยังไม่มีนะครับตรงนี้เขากำลังทำอยู่มั้งแต่ว่ามารอบนี้เจอคิดว่าน่าจะทำใหม่นะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมจนจบนะครับ